เอานะครับวันนี้เช้าวันที่26นะครับ25นะครับนี่เรามาที่วัดโคกเบงโพคารามนะครับหลังจากที่พายุฤดูร้อนนะครับเข้าเมื่อวานนะครับทำให้หลายพื้นที่นี่ถูกพายุเข้านะครับวันนี้เราก็ต้นมะพร้าวล้มลงนะครับต้นมะพร้าวล้มอันนี้ของนายใช่แล้วนี่เนี่ยบินประไวนะนี่ตะเกียบยาที่ถักแคลวอันนี้ก็โดนหน่อยหนึ่งครับต้นมะพร้าวแต่ว่าของนายบินประไวโดนเต็มต้นมะพร้าวถูกหวยเลยครับงานนี้โอ้ไม่ต้องเอาอันนี้มาตัดอันนี้ของใจตะเกียบเอาไว้อ๋อของใจตะเกียบแล้วก็จับได้เลยใช่ไหมนี่ไม่ผิดอะไรใช่ไหมนี่ไม่ผิดหยิบไปเลยตังตะบินเยอะแยะเลยปูตังเยอะแยะเลยเอาข้าวหอมถือก่อนดิโอ้ข้าวหอมเอาตังไปตังปูโอ้ขาดนี่แหละจะได้นั่นแหละตังปูมันเป็นกระดาษเลขของอะไรนะไม่น่าจะหากระดูกก่อนกระนุยนะคะไม่พอยกหาแต่กระดูกก่อนยกไม่เท่ากันอยู่แค่จะยกอ่ะค่อยๆยกออกมาทีละชิ้นมากองข้างหน้าไว้ก่อนนี่ไงกระดูกอยู่ตรงนี้6ตัวไหนนี่หอเจ้าปวดอยู่เอ้ยไม่ร้านรถทองเลยเต๋อเจ๊โยนตายอยู่โอ้ยโกรธโอ้ยโดนขันเองนี่แล้วโกรธนี่ของใครน่าเนี่ยกระดูกตกตรงนึงเลยนะของตะเกียบหรือของตะดิ้นนี่เขาไปยกมาไว้ไปอะไรมาใส่ไปดิโยนกระดาษเอาไงเอาไงเอาทางเต้นนี่ของข้าเนี่ยนะใครกินหมกกัดมันตะนิโลใครจะรู้คันตะบินตุ๊กก็ไม่ได้รู้ว่าก็ใจไม่เอาดูของตะเกียบที่มีไหมตัวเขายกใส่ของตะบินเยอะ6 บาทเลย6ได้ไหมจะแบงค์20เอ้ยมีไว้20เหลืออยู่ด้วยเต้มันเด้งบัตรตะนิยาจนมันเด้งของตะบินของตะบินต้องตะเด้งเนี่ยต้องถามพ่อนะเนี่ยเจอ6 บาทก่อนแล้วก็เจอ1 บาทเนี่ยต้องถามพ่อว่านี่เสร็จใช่ไหมเลยที่คอนตะเกียบหรือคอนตะบินนี่เต้ดูก่อนว่าทำไมเลขก็ยังยกก่อนนะยกดูสิยกยังไงกดพ่อมันไว้แบบนี้ไม่ใช่บอกเต้ลูกให้มันเด้งไข่กีหมกกัดเดี๋ยวโทรหาพ่อไม่เพื่อถ้าหาไม่เจอพ่อจะเอามาวางเก็บไว้ได้จำเป็นลูกถามคนเพื่อกระเด็นไปนู่นอย่างเงี้ยเพราะว่ามันเพราะว่ากิกูกัดดำโดงปิดไปเดี๋ยวยกต้นมะพร้าวออกไม่ยกอันนี้ออกมาก็ไม่ได้เอาอะไรมาใส่เลยไปหาอะไรมาใส่ก็ดังทางนู้นทางลูกเราไม่รู้ว่าจริงหรือไม่จริงเนี่ยนะโอ้ไม่ได้หรอกยกแต่นี่ออกก่อนเนี่ยนี่ยกแต่นี่ก่อนน่ะนู่นจำส้มอันนู้นลงเมื่อวานฝนมันตกแล้วทีนี้ต้นมะพร้าวน่ะมันล้มมาโดนผีปูล้มมันโดนเจดีย์ปู่น่ะหน้าเลยไม่มีเหลือสักชิ้นเลยที่วัดมาอยู่กันที่วัดกันเยอะเลยก็ดูเปลี่ยนทำยังไงเราต้องซื้อใหม่เลยเต็มมือทานเนี่ยโกดนี่คันร่านี่โกดเอ็ดอันนี้โกดตอนใส่เนี่ยสีทองหรือสีเงินสีเขียวไม่รู้ทำไมโกดดีเรามันก็มีโกดเดียวนั่นแหละเต้แบบมีทาง3แล้วที่นี่มันอยู่ปนกันก็เลยตอนนี้โกดนี่มีแล้วโกดนู้นมีแล้วก็แปลว่านั่นแหละของเราลองทันดีจับผมทำไมเขาไม่ซื้อโกดสีอะไรโกดตอนใส่ก็สีทองแหละโกดส่วนใหญ่ก็ไม่มันมีสีเงินด้วยอันนี้มี2 อันคือไปเอาไอ้มือประมาณสีนู้นเก็บไว้นี่นะครับ5430นะครับถ่ายวิดีโออยู่เตะลูกมันได้จีลูกเล่นจีลูกมันกลับจันทร์เตะมันมีคนเก็บไว้ไงบ้องมันมีคนเก็บไว้แล้วก็ตั้งไว้อีกข้างเจดีย์เลยใช่ปะก็คนที่มาตัดต้นมะพร้าวนะก็ต้องไปถามเขาแหละมันไม่รู้ว่าเป็นใครมันเป็นลูกจำได้ไง
ถ่ายรูปส่งมาให้ดูสิ ไม่มีลายลาย ส่งไลน์มาให้ดูหน่อย มีลาย นี่โมบอรถหมดเลยมือมัน มาดูเลย มีบ้านจุนเดี๋ยวไปเจอหน้าที ลงลายกลุ่ม เอารถคนมา เอารถมันไปไว้นู่น จะบังกล้อง กำลังลุกฝากมือถือนั่นแหละคุยจะได้ไหมเอานี่แหละไปซื้อหวยตาตูดตา หวยยังแพงนะ จะบินออกเร่แล้วทีนี้ต้องเรียกวิญญาณมาใหม่ ยังอยู่แถวนี้หรือเปล่าเล็กๆให้อยู่ก่อนเด้อ เดี๋ยวปู่จะอยากได้บ้านใหม่ก็ต้องรางวัลที่หนึ่งวันที่หนึ่งนี่แหละปู่ให้ตาทวดให้ตาทวดให้รางวัลที่หนึ่งก็ได้ เอาอย่างแบบใหญ่ ค่อยๆหยิบไปทีละชิ้นหน่อย อันใหญ่ใหญ่เก็บกะราเท่ากัน เอากระดูกไปบวชเลยแล้วก็ใส่ไว้ เอากระดูกบางทียังมีสนองสตริงเลิกเดี๋ยวจะถามพระก่อนว่าตัดไหม หักใส่หัว ปัญญามันไปเปลี่ยนเงี้ยก็น้ำโจมเลยมืออันนี้ทำปลาเนี่ยเลื่อนตัวนึงเกือบนี่จะล่ำหนังนี่เหรอ ไม่อันนี้ยังดูโคดนี่ยัง นี่ ดู คันเหล็กคันตับแพน โคดนี่ยังดู แสดงว่าพระจำเดินไปเขาเข้ามาไปกับยายมายายไปถามพระก่อนพระได้หยิบไว้ให้ไหมให้อันกลับไปถาม หั พ ว ระ ใช่ค่ะ ยายไม่กลัวพีหรอกกลัวพระนี่เลยถามพระว่าเอาโอ้เมื่อดำสบายเลยดูสิจับหัดเลยที่ว่ามันมาทางนี้นะไม่ตรงนี้ โชคดี โชคดีมากเลยเป็นอยู่ตั้งเยอะตั้งแยะเลย หวยเราต้องอยู่อ่ะทำไมไม่เด็ด โอ้นั่นน่ะสิ อันนี้ขยับอันนี้มั่งจับอันนี้ไปทางนู้น นั่นน่ะจะแตกแล้วหนึ่งระวังตรงหนึ่งจะแตกแล้วนะ ปิดเจอแล้วจับมันเป็นชิ้นคนละชิ้นขยับมาทางเทละหน่อยหนึ่ง1 2 3 ดูแล้ว ปิดเลย เรียนได้ใหม่แล้วคุณต้องให้โชคลาภพวกหนูเนี่ย ไป ได้โชคได้ลาภกันบ้างแล้วล่ะ ไม่ได้ก็ไม่ซื้อแล้วร้านจิ๋วบน โชคลาภ10 บาทยังไม่เก่าเด้ออยู่ได้ไงวะมีอยู่หลายใบนะที่เห็น ก็แสดงว่าโกดนี้แหละแสดงว่าโกดนี้แหละต้องมีโกดอยู่อันเดียว มีอันเดียว นี่อะไร เลย10เลยนะนี่ด้วยนี่อะไรที่โอนเก็บอ่ะไอ้ข้าวเหนียวบอกไม่ใช่ก็ ข้าวเหนียวมาด้วยเหรอไม่ต้องแยกเยอะแล้วนะนี่เอกลักษณ์ของเขา ภาพครับมันก็โดนโกดนี้ก็โดนนะครับ อันนี้ของคนอื่นอยู่ข้างในหมดแล้วเหลือแต่ของปูนี่แหละ ให้ตังค์ไว้ต้องนับว่าจะมีกี่ใบ เอาเก็บเลย เก็บให้หมดเลยเฮ้ยมีกี่ใบจะได้ซื้อตามตัวถูกเว้ย เนี่ยครับ ดูลักษณะของต้นมะพร้าวที่ล้มถอนรากถอนโคนครับ เมื่อวานเป็นพายุหมุนนะครับพายุหมุน
กิ่งไม้โอ้ครับก็โซนอื่นก็มีร่วงลงบ้างนะครับพายุลมแรงมากเมื่อวานนะครับ หลายหลังคาเรือนในพื้นที่นะครับ ก็โดนพายุพัดหลังคาปลิวไปหลายหลังนะครับ โดยเฉพาะโซนแถวบ้านตนเดงแถวตำบลโคกสะอาดครับขอบคุณครับทุกท่าน วันนี้ขอลาท่านผู้ชมทุกท่านไปเพียงเท่านี้นะครับ โอ้อย่าให้